วิธีลบบัญชี Twitter แบบถาวรมาดูขั้นตอนกันเลยครับเริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ Twitter เข้ามาแล้วนะครับให้กดโปรไฟล์ทางด้านซ้ายบนต่อไปนะครับให้กดการรองรับการตั้งค่าตรงนี้เลยครับเสร็จแล้วนะครับให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่างและมากดเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวต่อไปให้มากดเมนูบัญชีของคุณต่อไปกดเมนูปิดการใช้งานบัญชีหน้าต่อไปก็จะมีข้อมูลที่สำคัญก่อนการลบบัญชีนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถมาอ่านในหน้านี้ได้ก็การลบบัญชี Twitter นะครับจะเป็นการลบบัญชีแบบถาวรถ้าหลัง30วันที่เรากดลบบัญชี Twitter ไปนะครับจะไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้แล้วนะครับตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆยืนยันที่จะลบนะครับให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่างนะครับและมากดปิดการใช้งานตรงนี้ได้เลยครับในหน้าต่อไปนะครับให้เรามากดช่องรหัสผ่านตรงนี้เสร็จแล้วนะครับให้ป้อนรหัสผ่านบัญชี Twitter ของเพื่อนๆนะครับเข้าไปได้เลยครับถ้าเพื่อนๆนะครับลืมรหัสผ่านบัญชี Twitter ของตัวเองนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิธีเปลี่ยนรหัสผ่าน Twitter ได้นะครับถ้าเกิดเรานะครับป้อนรหัสผ่านบัญชี Twitter เสร็จแล้วนะครับให้มากดปิดการใช้งานตรงนี้เลยครับเสร็จแล้วนะครับก็จะมีป๊อปอัพการยืนยันการปิดใช้งานบัญชี Twitter ขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับกดใช่ปิดการใช้งานตรงนี้เลยครับโอเคครับเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นว่าบัญชีของคุณถูกปิดการใช้งานก็แสดงว่าตอนนี้นะครับเราได้ลบบัญชี Twitter ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในหน้านี้นะครับให้เรามากดเข้าใจแล้วตรงนี้ได้เลยเสร็จแล้วนะครับจะขึ้นหน้าแบบนี้เพื่อนๆนะครับก็สามารถเข้าสู่ระบบบัญชี Twitter บัญชีอื่นได้เลยนะครับในกรณีที่เพื่อนๆนะครับอยากจะกู้คืนบัญชี Twitter ที่ถูกลบให้เพื่อนๆนะครับล็อกอินบัญชี Twitter ที่เพื่อนๆนะครับได้กดลบไปก่อน30วันถ้าหลัง30วันไปแล้วนะครับจะไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้จะเป็นการลบแบบถาวร นะครับโอเคครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือข้อมูลในการลบบัญชี Twitter นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ